น่าจะรู้ง่ายดีอ่ะ จริงมันต้องเป็นตรงนี้เนี่ยมันต้องมารัดยางตัวนี้ แล้วถ้าขยับตัวในเข้ากันได้ปะ ตัวในมารัดตัวในอยู่แล้ว อ๋อมันมีสองด้านป่ะ ใช่ อ